สวัสดีค่ะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Cat Tennis ค่ะจินเจอร์ค่ะเรียกว่าจินก็ได้ ก็ปัจจุบันเป็น UX Designer อยู่ที่บริษัทแห่งหนึ่งค่ะ วันนี้ก็มีท็อปิกที่น่าสนใจที่ได้แชร์ไปให้กับเพื่อนๆพี่ๆในบริษัทแล้วก็เลยอยากจะเอามาแชร์ให้กับคนที่อาจจะหางานสายนี้หรือว่าหาข้อมูลในการเป็น UX สายเกมเนี่ยมันเป็นยังไงมีอะไรที่น่าสนใจบ้างค่ะก็เลยนำมาแชร์กันในวันนี้เราจะมาแบบสาระเกมเมอร์นิดนึงค่ะ ก็ในเดือนที่แล้วนะคะจินก็ได้ไปงานUX Conference Thailand ที่จัดขึ้นแล้วก็ได้ไปเจอกับเซสชันหนึ่งค่ะชื่อว่า UX in Games โดยคุณเตยค่ะเป็น UX Designer จาก Bright Future Studio นะคะมันก็เลยทำให้จินเริ่มรู้สึกถึงประสบการณ์เนาะพวก experience ต่างๆในระหว่างที่เราเล่นเกมในตลอดชีวิตที่ผ่านมาของเราเนี่ย ว่าแบบบางครั้งเราก็โดนเกมมันเล่นเราเหมือนกันเนาะอย่างพวกแบบระบบแบบ pay to win อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยวันนี้ก็เลยอยากจะมาแชร์ความรู้แล้วก็หลายๆอย่างที่แบบได้ตกผลึกในช่วงเวลาที่ผ่านมาเนี่ยค่ะแล้วมาดูซิว่า UX ในเกมที่เราเคยเล่นเนี่ยมันมีอะไรบ้างแล้วก็ลองตามหาว่าสิ่งที่ UX designer เขาใส่มาในเกมที่เราเคยเล่นน่ะมันมีอะไรบ้างค่ะ ก็เริ่มจากความแตกต่างค่ะระหว่างเกมกับ non game product ค่ะมันต่างกันยังไงเกมกับ non ตัวเกม product อะค่ะกับ non entertainment product เนี่ยมันต่างกันตรงที่ว่าตัวเกม product อะมันจะรวมถึงพวกแบบ emotion challenge แบบความท้าทายsense of growing เหมือนแบบความรู้สึกที่แบบเราได้เติบโตไปกับตัวละครอย่างเงี้ยค่ะมีการเรียนรู้ก็คือ learning curve มีได้รับความสำเร็จอย่างพวก achievement ต่างๆค่ะมีเกิดการแข่งขันสูง competitiveness มี storytelling ก็คือเนื้อเรื่องที่น่าสนใจค่ะใน background ของเกมนั้นๆค่ะมีความ immersion คือการที่แบบเกมมันแบบทำให้เรารู้สึกอินไปกับมันค่ะมี self expression มี stress negative motion พวกนี้ค่ะคือเป็นความตึงเครียดที่เกิดขึ้นระหว่างเล่นเกมแล้วก็มีพวกแบบรางวัลเนาะ rewards แล้วก็ look and feel กับ sound ก็คือเป็นภาพรวมพวกสภาพแวดล้อมในเกมทั้งหมดเลยค่ะดังนั้นการออกแบบเกมหนึ่งเนี่ยมันก็ไม่ใช่แค่เรื่อง UI อย่างเดียวนะคะแต่ว่าพวก environment แบบสภาพแวดล้อมในเกมต่างๆที่พวกเขาใช้ในการสื่อสารกับ player ก็สำคัญเหมือนกันค่ะ โรของ UX Designer ในเกม Industry เนี่ยเป็นยังไงต้องทำอะไรมีอะไรบ้างค่ะคือการออกแบบ UX อะค่ะมันไม่ใช่แค่การแบบสร้างประสบการณ์ที่แบบseamless experience ประสบการณ์ที่แบบไหลลื่นให้ user เท่านั้นค่ะแต่มันเกี่ยวกับว่าเราจะสร้าง challenge สร้างความท้าทายยังไงเนี่ยให้เป็นการกระตุ้น player พวกเกมเมอร์ค่ะกลุ่มนั้น ให้เขากลับมาเล่นเกมของเรา แล้วก็ดีไซเนอร์ค่ะ ก็เลยต้องโฟกัสการเอ่อความบาลานซ์ค่ะความบาลานซ์ระหว่างความใช้งานง่ายแล้วก็ความท้าทาย โดยที่พวกเขาอะค่ะจะต้องคอยอ่านฟีดแบ็กเนาะอย่างที่แบบเราเล่นเกมใน Steam ใช่ไหมคะก็จะแบบคอยอ่านฟีดแบ็กฟังฟีดแบ็กจากผู้เล่นแล้วก็คอยปรับปรุงเกมพัฒนาเกมเพื่อให้มันยังคงความแบบเข้าถึงเล่นได้ง่ายแล้วก็มีความตื่นเต้นด้วยค่ะดังนั้นเขาอะจะต้องเข้าใจพฤติกรรมของผู้เล่นค่ะว่าปกติแล้วอ่ะผู้เล่นคุ้นเคยกับอะไรแล้วผู้เล่นอ่ะ เล่นเกมบนแพลตฟอร์มไหนอยู่ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างอย่างเช่นใช้เมาส์คีย์บอร์ดใช้เล่นเกมบนคอนโซลหรือว่าใช้เล่นเกมบนโมบายหรือแท็บเล็ตอะค่ะซึ่งพวกเนี้ยเราจะต้องใช้การรีเสิร์ชเข้ามาช่วยเพื่อทำความเข้าใจผู้เล่นกลุ่มนั้นดังนั้นนะคะ UX Designer Role อะค่ะก็เป็นเหมือนสะพานที่เชื่อมระหว่างผู้สร้างเนาะผู้สร้างเกมที่เขาวางแมคานิกวางแบบระบบต่างๆมาให้ผู้เล่นเล่นเกมค่ะ กับซึ่งเรียกว่าcreator mental model ค่ะแล้วก็เป็นสะพานเชื่อมระหว่าง player mental model ด้วยเพราะว่ากลุ่มเนี้ยค่ะก็จะเป็นกลุ่ม player ที่เขาเล่นเพื่อทำความเข้าใจแมคานิกของเกมค่ะดังนั้น UX designer ในโรเนี้ยค่ะเขาจะต้องมีความสามารถในการสื่อสารที่ดีสามารถพูดแล้วเข้าใจพูดแล้วให้คนอื่นเข้าใจเราได้แล้วก็เป็นตัวกลางสื่อสารระหว่างทีมค่ะแล้วก็ต้องมีความแบบเห็นอกเห็นใจมากๆอย่างยิ่งด้วยเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ต้องเอ่อเรียกได้ว่าในโร UX เนาะมันต้องมีความแบบเข้าอกเข้าใจผู้อื่นมากๆ
ทั้งฝั่งผู้ที่เป็นผู้สร้างทีมงานแล้วก็ผู้เล่นเองรวมถึงลูกค้าของเราอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นเกม UX ค่ะจะออกแบบบนพื้นฐานของ usability กับ engageability ค่ะ usability ก็คือแบบความใช้งานได้ง่ายอะค่ะอย่างเช่นว่า usability เนี่ยมันจะต้องออกแบบบนพื้นฐานของข้อจำกัดของมนุษย์ค่ะคือ human limitations นั่นก็คือเขาจะต้องเข้าใจว่าสมองของมนุษย์เนี่ยค่ะสมองของมนุษย์อะทำงานยังไงมีอะไรบ้างที่คนเราอะทำได้หรือทำไม่ได้แล้วก็ทำยังไงให้คนสามารถเข้าใจและจดจำข้อมูลนั้นๆที่เราพยายามสื่อสารกับเขาผ่านเกมค่ะเข้าไปในทางไม่ว่าจะช็อตหรือ long term memory นั่นเองซึ่งผู้เล่นแต่ละคนนะคะก็จะเห็นแตกต่างกันไปบางคนเห็นรูปนี้แล้วอาจจะนึกถึงอะไรบางอย่างในขณะที่ผู้เล่นอีกคนนึงอาจจะนึกถึงอะไรบางอย่างอย่างเงี้ยค่ะมันก็เป็นสิ่งที่เราจะต้องเตรียมพร้อมในตรงนั้นแล้วก็หาข้อมูลค่ะก็คือการทำ research ส่วน engageability เนี่ยค่ะมันคือตอนที่เราออกแบบเกมมาค่ะแล้วเกมมันเล่นได้เข้าถึงผู้เล่นมากพอที่จะทำให้ผู้เล่นน่ะรู้สึกถึงการเติบโตไปพร้อมกับตัวละครนะคะอย่างเช่น level up เนาะมี progress ในการเล่นเกิดขึ้นอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ทำให้เขาอะรู้สึกว่ามันมีความท้าทายมากพอที่จะรู้สึกถึงความสำเร็จค่ะแล้วก็มีแบบเกมมันมีจุดมุ่งหมายอะหรือมันมีความหมายอะไรบางอย่างที่แบบทำให้เขาอยากเล่นไปจนจบเกมอย่างเงี้ยค่ะหรือจะพูดง่ายๆก็ได้ว่าแบบ a design with good usability will create better engageability ค่ะคือการที่เราออกแบบเกมให้เข้าถึงได้ง่ายขึ้นอย่างเงี้ยค่ะมันจะทำให้เขาแบบ engage กับเกมตัวนั้นอะมากขึ้นค่ะทีนี้วิธีการออกแบบเกมให้เราดื่มด่ำให้เราอินไปกับเกมเนี่ยทำยังไงคือการที่เราอินไปกับเกมอะค่ะมันเป็นกุญแจสำคัญเลยสำหรับการทำเกมแล้วก็มันเป็นการส่งมอบประสบการณ์ผู้เล่นนะคะที่มันจะทำให้ผู้เล่นนะคอยกลับมาเล่นเกมของเราเรื่อยๆค่ะเหมือนกับว่าเราอินกับเกมไหนมากๆอะเราก็อยากจะกลับไปเล่นซ้ำอีกอย่างเงี้ยค่ะทีนี้ทุกคนมีเกมที่แบบกลับไปเล่นเรื่อยๆกันบ้างไหมคะแล้วเคยสงสัยไหมว่าทำไม อย่างภาพที่จินขึ้นตอนนี้ค่ะก็จะเป็นเกมที่จินกลับไปเล่นบ่อยๆอะค่ะแล้วก็เล่นหลายครั้งด้วยอย่างเช่นแบบ Until We Die Left 4 Dead Kingdom Suikoden อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะเป็นเกมที่แบบเราแบบเล่นได้เรื่อยๆเราไม่เบื่อเราเล่นจนแบบเราเหนื่อยไปเองแล้วเราก็แบบหยุดเล่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะหัวข้อถัดไปค่ะเราจะพูดถึงว่าอะไรที่ทำให้เราอะกลับไปเล่นเกมนั้นซ้ำๆค่ะ อย่างแรกเลยค่ะเป็น negative emotion หรืออารมณ์เชิงลบค่ะคือมันสำคัญมากๆเลยอะที่เราจะต้องออกแบบเกมอะค่ะให้ผู้เล่นอะรู้สึกว่าเขาอะได้รับความตึงเครียดแปลกไหมปกติมันควรจะ entertain เขาใช่ไหมคะแต่ว่าการที่เราเหมือนเราจะได้รางวัลอะไรบางอย่างอะค่ะเราต้องผ่านความเครียดผ่านสิ่งที่เราต้องแบบต้องทำเพื่ออาจจะทำอะไรสักอย่างเพื่อแก้ปัญหานี้ก่อนแล้วมันเป็นการได้รับ reward อย่างนั้นนะคะ คือเกมอะพยายามทำให้แบบเราอยู่ในลูปแบบนั้น การที่เรามีความเครียดในระดับที่เหมาะสมให้กับผู้เล่นนะคะ มันก็เป็นสิ่งสำคัญมากๆ ดังนั้นน่ะมันก็จะมีสิ่งที่เรียกว่าเกมโฟล์ค่ะ หรือ flow channel เนี่ยมันจะเป็นจุดที่ perfect อะค่ะ ที่แบ่งแยกระหว่างความยากกับความง่ายของเกมค่ะ คือถ้าเกมมันง่ายเกินไปมันก็จะน่าเบื่อใช่ไหมคะแต่ว่าถ้ามันยากเกินไปล่ะผู้เล่นหลายๆคนก็อาจจะรู้สึกเครียดแล้วก็ยอมแพ้ไปเองค่ะดังนั้นก็เป็นไปได้ที่ว่าเขาจะเล่นเกมของคุณไม่จบนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วFlow Channel ค่ะมันจะถูกดีไซน์โดยขึ้นอยู่กับประเภทของเกมประสบการณ์ของผู้เล่นแล้วก็มีความท้าทายที่มีระดับความท้าทายที่เหมาะสมนั่นเองค่ะ เราในฐานะมนุษย์แล้วค่ะมีข้อจำกัดมากมายเนอะทีนี้หนึ่งในข้อจำกัดของเราอะค่ะก็คือความจำของมนุษย์หรือที่เราเรียกว่า memory load ค่ะเราได้รับข้อมูลอะไรมากๆเกินไปอะค่ะเราจำไม่ได้หรอกถูกไหมเราแบบว่าไม่ใช่แบบ recorder เนาะเราเป็นมนุษย์ที่แบบความทรงจำเรามีจำกัดอะอืมดังนั้นถ้าอ้างอิงตามงานวิจัยค่ะเขาก็เลยบอกว่าคนเราอะสามารถจำสิ่งที่เราได้ยินอะ10%จำได้10%แล้วก็จำในสิ่งที่อ่านได้20%ค่ะแล้วก็จำในสิ่งที่เห็นได้80%ค่ะ
และเราอะค่ะยังลืมข้อมูลที่เราได้รับภายใน1ชั่วโมงไปอีก 50% เลยค่ะดังนั้นแล้วอะการทำ tutorial ของเกมอะค่ะควรจะแบ่งเป็นส่วนเล็กๆมากกว่าการที่แบบจะโถมเข้าใส่ผู้เล่นไปเลยทีเดียวอย่างเงี้ยค่ะเพราะเขาจำไม่ได้หรอกก็เลยแบบว่าเป็นตัวอย่างของภาพในสไลด์อันปัจจุบันนี้นั่นเองค่ะคือเหมือนกับว่าตัวอย่างอันเนี้ยค่ะมาจาก Astro Playroom จาก PS5 ค่ะคือตอนที่เราเข้าไปในแอปพลิเคชันเนี้ยเขาจะไม่มีสอนไกด์ไลน์อะไรเลยแต่ว่าเหมือนเราเข้าไปแล้วเราก็สามารถวิ่งไปรอบๆสามารถไปสำรวจในนั้นได้เลยแล้วก็พอถึงจุดที่เราอาจจะต้องกระโดดนะอาจจะต้องบินนะเขาก็จะมีติวตอเรียลขึ้นให้ทางซ้ายบนค่ะว่ายูต้องทำยังไงกับตัวจอยสติ๊กที่ยูถืออยู่อย่างเงี้ยค่ะมันก็จะเป็นสไตล์แบบวิดีโอติวตอเรียลซึ่งอันเนี้ยจินแบบรู้สึกชอบมากตอนที่ได้ลองเล่นครั้งแรกค่ะถัดมาค่ะ UI ในเกมเป็นยังไง เนื่องจากว่าเกมหนึ่งอะค่ะมันจะมีข้อมูลมหาศาลเลยเนาะแบบ information มันจะเยอะมากๆ แล้วทุกๆอย่างในเกมอะค่ะอย่างที่บอกไปในตอนแรกคือทุกๆอย่างในเกมรวมถึงสภาพแวดล้อมอะค่ะมันสื่อสารกับเราที่เป็นผู้เล่นดังนั้นแล้วค่ะหน้าที่ของแบบ UI designer ก็จะแยกออกเป็นแบบ3 layer ค่ะแยกตัว UI ออกเป็น3 layer อย่างเลเยอร์แรกอะค่ะก็ทางซ้ายบนนะคะจะเป็นเกม Dead Space ซึ่งเขาจะใช้ด้านหลังของตัวละครนะคะบอกแถบสถานะแถบเลือดแถบสเตมินาแล้วก็พวกกระสุนที่ผู้เล่นเหลืออยู่อย่างเงี้ยค่ะอันนี้เราก็จะเรียกว่า Diegetic UI หรือว่า 3D แบบมันจะให้ความรู้สึกเหมือนแบบ 3D immersive ค่ะคือมันจะไม่มีหน้าจออะไรเลยเหมือนเราแบบว่าเป็น first person player ที่แบบโฟกัสอยู่ในนั้นจริงๆมันจะไม่ได้มี interface เนาะในเหมือนชีวิตจริงของเรามันจะไม่ได้มีอินเทอร์เฟซอย่างนั้นนะคะแต่เขาก็อยากให้ผู้เล่นอะรับรู้ด้วยนะว่าเนี่ยเลือดยูเหลือเท่านี้กระสุนยูจะหมดแล้วนะอยู่ด้านหลังของเราซึ่งแบบเราอะเป็นมุมมองที่เรามองผ่านตัวละครไปทางด้านหลังเนี้ยค่ะอันที่สองตรงกลางค่ะก็คือ Life is Strange เป็นเกมที่เป็นเกมอินเทอร์แอคทีฟค่ะคือในตัวเกมเนี่ยก็จะเหมือนระหว่างเราเล่นนะคะเราจะเหมือนนั่งดูหนังเรื่องหนึ่งเนาะอันนี้จินก็เล่นจบไปแล้วแล้วในระหว่างที่เล่นนะคะคือถ้าสมมติเรายืนนานๆเป็นสักพักหนึ่งค่ะมันก็จะมีแบบว่าพวก text อย่างในรูปค่ะแบบ pop up ขึ้นมาหรือว่าเป็นไอคอนต่างๆหรือบางเกมที่เราอาจจะเคยเล่นจินไม่แน่ใจชื่ออะไรนะ ที่เขาจะมีระบบแบบว่าเขาเรียกว่า visual pathfinding อะค่ะมันจะเป็นเส้นประแล้วคอยชี้บอกผู้เล่นที่อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่ที่ไม่ชำนาญเกมสไตล์นี้ค่ะว่าแบบคุณต้องไปทำอะไรต่อหรือว่าคุณสามารถ interact กับไอเทมอะไรในหน้าจอณปัจจุบันได้บ้างอย่างนี้ค่ะซึ่งตัวเนี้ยเราเรียกว่า spatial UI ซึ่งมันเป็น tool ที่เราใช้ในเกมนั่นเองค่ะส่วนภาพสุดท้ายค่ะภาพตัวเนี้ยมาจากเกม Tom Clancy The Division 2 ค่ะซึ่งในเกมอะค่ะเขาจะใช้ 2D UI รวมกับใส่ transparency เข้าไปแล้วก็เพิ่ม animation ในการใช้งานตัวเมนูอะค่ะหรือเราเรียกว่า character panels ซึ่งมันจะทำให้ตัว player ค่ะรู้สึกเหมือนเราอะอินไปกับเกมอะค่ะเพราะว่าเหมือนเขาเปิด panel มาแล้วแบบเฮ้ยมันดูแบบดูไฮเทคจังดูแบบว่าระหว่างเปิดเนี้ยถ้าข้างหลังมีแบบมีมีการเคลื่อนไหวมี movement นะคะเขาก็ยังเห็นอยู่อะมันก็เลยดูแบบดูสมจริงอย่างเงี้ยค่ะหรืออย่างถ้าใครเคยเล่นตัว Project Zomboid หรือว่า The Forest อะค่ะพวก survival เกมอื่นๆเนี่ยค่ะมันก็จะมีคู่มือการคราฟไอเทมใช่ไหมคะซึ่งตัวคู่มือการคราฟหรือไกด์บุ๊กตัวเนี้ยค่ะมันจะสามารถเอาไว้ดูว่าเราต้องใช้ material อะไรในการคราฟของชิ้นหนึ่งบ้างซึ่งข้อมูลพวกนี้มันจะเยอะมากเราจำไม่ได้หรอกเอาจริงๆนะดังนั้นระบบนี้ค่ะที่เรียกว่า non-diegetic and meta UI อ่ะมันจะเป็นส่วนที่อินเทอร์เฟซที่มีไว้เพื่อเพิ่ม usability ของผู้เล่นค่ะคือมันจะไม่ได้เกี่ยวกับเกมโดยตรงแต่ว่ามันมีไว้แสดงพวกแบบข้อมูลจำนวนมหาศาลที่เราควรจะรู้หรือว่าถ้าเราอยากรู้เราก็เข้ามาดูได้ด้วยตัวเองแต่ว่ามันก็จะไม่รบกวนหน้าจอการเล่นเกมของเราแบบหน้าจอปกติอย่างเงี้ยค่ะทีนี้คุณคิดว่าตัวเองอ่ะเป็นเกมเมอร์ไทป์ไหนคะก็คือดีไซเนอร์ค่ะเกมดีไซเนอร์เนาะควรจะรู้ว่ากลุ่มเป้าหมายของเกมที่เราออกแบบเนี่ยเขาอะเป็นเกมเมอร์ไทป์ไหนแล้วอะไรที่จะช่วยให้เขาอินไปกับเกมของเราค่ะทีนี้ตามเอ่อ Battle Player Type ค่ะเขาก็แบ่งออกเป็น4แบบอันที่1ค่ะ Killers ทีมนี้ค่ะก็จะโฟกัสในการเอาชนะค่ะไต่แรงค์ชอบการแข่งขันชอบแบบมีชื่อติดอยู่บนลีดเดอร์บอร์ดประมาณนั้นค่ะอันดับที่2คือ Achievers ค่ะ
กลุ่มนี้เขาก็จะโฟกัสในการแบบเก็บ achievement เก็บ quest เก็บไอเทมเก็บแบดต่างๆนานาค่ะเป็นนักสะสมนั่นเองทีมที่3ค่ะ socializer ทีมนี้เขาก็จะชอบการสื่อสารค่ะชอบสร้างคอนเน็กชันใหม่ๆในเกมแล้วก็เขาก็อาจจะใช้พวกฟีเจอร์แบบว่าอย่าง friend list chat news feed หรือว่าใช้ระบบกิลอย่างเงี้ยค่ะใช้บ่อยส่วนทีมสุดท้ายค่ะก็คือ explorers ทีมนี้เขาก็จะชื่นชอบในการออกสำรวจค่ะออกสำรวจไปในโลกกว้างชอบเกม open world หรือว่าชอบเจอกับเหตุการณ์หรือว่า achievement ต่างๆที่แบบไม่คาดคิดประมาณนี้ค่ะโอเคค่ะ quick question คือทุกคนมีเกมโปรดไหมคะถ้ามีลองเลือกสัก1เกมไว้ในใจค่ะแล้วมาลองดูว่าทุกคนนะเคยสังเกตเห็นแบบดีไซน์ attribute ที่เขาใส่เข้าไปในเกมเหล่านี้ไหมกันค่ะหลายๆคนก็อาจจะคุ้นเคยกับเกมบนหน้าจอที่โชว์อยู่ตอนนี้นะคะซึ่งเป็นเกมที่จินชอบเล่นมากมันเรียกว่า Massive Multiplayer Online Role Playing Game ค่ะหรือเรียกสั้นๆว่า MMORPG หรือที่เราเรียกกันว่าเกมออนไลน์นั่นแหละก็ Ragnarok อะค่ะเป็นเกมแรกแล้วก็ยังคงเป็นเกมโปรดในหมวด MMORPG ค่ะซึ่งเกมนี้เรียกว่า Ragnarok Online เนาะมันค่อนข้างที่จะฮิตในไทยค่ะแล้วก็จินเล่นครั้งแรกน่าจะตอนประมาณถ้าบอกไปก็จะรู้อายุไหม ประมาณ11ขวบได้ค่ะใช่ก็คือณตอนนั้นน่ะแบบสกรีนช็อตเราก็ไม่เหลือให้เซฟมาแล้วเนาะส่วนสกรีนช็อตหลังๆนี่คือสกรีนช็อตจริงนะคะจากตัวละครจริงในเกมที่จินเล่นจริงๆใช่มันก็จะมีหลายเวอร์ชันแต่อันที่มีสกรีนช็อตอยู่ก็จะเป็นเวอร์ชันหลังๆแล้วค่ะซึ่งตัว Ragnarok ออนไลน์เนี่ยเขาแบบคลอดออกมาหลายซีรีส์มากเลยค่ะตั้งแต่เขาปล่อยซีรีส์แรกในปี2002แล้วก็เขาก็ยังแบบมีซีรีส์อื่นๆที่พัฒนามาควบคู่กันจนถึงปัจจุบันค่ะสงสัยไหมคะว่าทำไมมันยังฮิตอยู่จนถึงทุกวันนี้ทีนี้ในหน้านี้ค่ะทุกคนจะเห็นแบบแท็กสีส้มแล้วก็ฟ้าทางขวาบนใช่ไหมคะคือจีนอะแบ่งออกเป็นสีส้มอะคือมุมมองของเกมเมอร์เราก็สวมหมวกเราว่าเป็นเกมเมอร์เนาะส่วนสีฟ้าเนี่ยก็จะเป็นมุมมองของเกมดีไซเนอร์นั่นเองค่ะซึ่งตรงเนี้ยมันก็จะเป็นมุมมองแค่จากสิ่งที่จินคิดนะคะมันก็อาจจะไม่ได้ถูกหรือผิด100%เนาะเพราะว่าเราก็แค่ลองเหมือนวิเคราะห์เกมที่เราเคยเล่นผ่านๆมาเท่านั้นเองค่ะลองมาดูกันว่าทุกคนเห็นกันยังไงบ้างมีความคิดเห็นกันยังไงบ้างก็คือในตัว RO อะค่ะในปี2002อะค่ะจินชอบเล่น Support Role เนาะซึ่งการเล่น Support Role ค่ะอาจจะรวมถึงคลาสอื่นๆด้วยนะคะคือเราจะต้องมีสกิลเกมเพลย์ที่ดีระดับหนึ่งค่ะเพราะว่าในการที่เราจะเก็บเลเวลไปตีบอสหรือว่าช่วยเพื่อนกิลวอร์อะไรอย่างเงี้ยค่ะตีบ้านมันจะต้องใช้สกิลเพลย์ระดับหนึ่งเพราะว่าถ้าซัพพอร์ตโรตายค่ะคือเปอร์เซ็นต์ที่ดาเมจและแทงเราจะตายก็จะมีสูงขึ้นมากๆเลยค่ะอืมอย่างที่ทุกคนเห็นทางด้านซ้ายบนนะคะมันก็จะเป็นอินเทอร์เฟซเนาะที่เราเอาไว้โชว์ค่ะแถบเลือดกับแถบสเตมินาของเราแล้วก็ในการที่เราเป็น Support Role เนี่ยค่ะเราจะต้อง manage ตัว Stamina Point หรือ SP อะค่ะสำหรับคนในปาร์ตี้เรา12คนตรง somewhere แบบทางซ้ายของรูปอะค่ะซึ่งมันค่อนข้างเป็นอาชีพที่หนักหนาสากันอยู่เหมือนกันตั้งแต่ปีนั้นจนถึงปัจจุบันนี้ Please เป็นอาชีพที่ทำทรงงานหนักมากจริงๆค่ะอืม แต่ว่าในการที่เป็นข้อแลกเปลี่ยนเทรดออฟกันเนาะระหว่างแบบพรีสกับฝั่งเพื่อนเราที่เป็นดาเมจหรือแทงอะค่ะเขาก็จะช่วยเราในการทำดาเมจจัดการมอนสเตอร์แล้วเราก็เหมือนกับเลเวลอัพไปด้วยกันประมาณนี้ค่ะในช่วงเวลานั้นนะคะสมัยนั้นเรียกว่าสมัยนั้นละกันก็คือเราอะค่ะผู้เล่นอะยังต้องจ่ายเงินเพื่อเล่นเกมอะค่ะแต่ว่ามันจะเป็นในรูปแบบของ Airtime ค่ะคือการที่เราอะซื้อชั่วโมงเพื่อที่จะล็อกอินแล้วก็เข้าไปเล่นเกมค่ะแต่ว่าในปัจจุบันนะคะไม่คิดว่าไม่น่ามีแบบนั้นแล้วนะคะหรืออาจจะมีแต่จินก็ไม่รู้ก็ได้ค่ะคือปัจจุบันมันจะเป็นแพ็กเกจค่ะคือเราเรียกว่า pay to win ละกันเป็นคำที่ผู้เล่นชอบใช้กันค่ะคือเราสามารถซื้อแพ็กเกจอย่างเช่นว่าอาจจะแบบแพ็กเกจเนี้ยมีไอเทมที่ช่วยบูสต์ประสบการณ์ experience 50%เลยนะหรือว่าเป็นการแบบเปิดเพื่อสุ่มชุดพิเศษหายากประมาณนี้ค่ะเพื่อบูสต์สเตตของเราอะไรประมาณนี้ซึ่งทำให้เราสามารถเก็บเลเวลหรือว่าเอ่อทำแบบเหตุการณ์
กิจกรรมอีเวนต์ต่างๆได้แบบเร็วกว่าคนอื่นอะไรประมาณนี้ค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่แล้วที่แบบหลายๆคนก็เลิกเล่นกันไปแต่ก็กลับมาเล่นใหม่แล้วก็เลิกเล่นอีกค่ะมันเป็นเพราะโปรแกรมบอทค่ะจริงๆแล้วบอทมันเป็นโปรแกรมที่ผิดกฎหมายค่ะคือมันเป็นโปรแกรมเหมือนช่วยเล่นค่ะอย่างเช่นว่าเราอาจจะไม่อยากฟาร์มเองเนาะเพราะสมัยนั้นนะคะมันยังต้องฟาร์มมืออยู่ค่ะเราไม่ได้มีระบบออโต้แอ t แทกหรือว่าแบบAFK ทิ้งไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ AFK ก็คือ away from keyboard นะคะซึ่งสมัยนั้นมันก็จะเป็นแบบผิดกฎหมายอะค่ะในการแบบปล่อยบอทแล้วพวกบอทพวกนี้แหละค่ะคือตัวดีเลยที่บางทีเกมอะเขาไม่สามารถ handle ได้ทั้งหมดใช่ไหมคะตัวเกม creator ค่ะดังนั้นมันทำให้ผู้เล่นหลายๆส่วนที่เขาแบบว่าใช้ effort ไปกับการเล่นเกมเนี้ยมากๆอะเขายอมแพ้แล้วเขาก็ย้ายไปเกมอื่นก็คือแบบไม่เล่นแล้วแลกอะไรประมาณนี้ค่ะแต่สุดท้ายแล้วส่วนใหญ่ก็อาจจะกลับมานะคะในซีรีส์ถัดๆไปเพื่อมาดูว่าเฮ้ยแร็กสมัยนี้มันเป็นยังไงวะอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม แล้วก็อีกส่วนหนึ่งที่แบบเลิกเล่นก็นั่นแหละค่ะระบบ Pay to Win เนาะคือเมื่อถึงจุดหนึ่งแล้วเราก็จะแบบอืมฟีลเหมือนเราเติมสู้คนอื่นไม่ได้แล้วอะดังนั้นมันก็จะมีความยากในเกมอยู่หรือว่าแบบบางคนก็อาจจะเบื่อแบบว่าชอบโดนแย่งที่ฟาร์มโดนขโมยไอเทมอะไรคือสมัยนั้นมันยังขโมยไอเทมกันได้ค่ะเพราะไอเทมมันจะดรอปลงพื้นคือสมัยเนี้ยมันไอเทมมันดรอปมันเข้าตัวเราถูกไหมเราไม่ต้องมานั่งคลิกเก็บทีละอันอย่างเงี้ยมันแบบโอ้ my gosh เกมในแบบยุคนั้นคือแบบเราผ่านมาได้อะใช่แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือที่เลิกเล่นเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นซัพพอร์ตโรค่ะมันยากในการที่เราจะเก็บเลเวลค่ะโดยเฉพาะคาร์ดพีซซึ่งแบบเราต้องพึ่งพาคนอื่นอะมันก็เลยยากมากงั้นแบบบางทีพอเพื่อนเราเลิกเล่นไปแล้วค่ะเราแบบเราขี้เกียจหาที่ใหม่อะไรเงี้ยค่ะเราก็แบบก็เลิกด้วยอะไรประมาณนั้นค่ะ ค่ะถัดมาค่ะตัวสีฟ้าแท็กที่จินใส่เข้ามาค่ะก็จะเป็นในมุมมองของเกมดีไซเนอร์หรือเกมครีเอเตอร์นะคะคือคนที่สร้างเกมอะค่ะก็อยากจะให้เราอะรู้สึกถึงการที่ตัวละครเราพัฒนาเนาะอย่างเช่นเราเลเวลอัพเราได้การ์ดหายากมาอะไรประมาณนี้ค่ะดังนั้นอ่ะเขาก็เลยจะมีระบบของแบบการสร้างตัวละครแบบว่าการ build stat อะไรเงี้ยขึ้นมารวมถึงการที่แบบมีสัตว์เลี้ยงมาช่วย support เราประมาณนี้ค่ะ อืมดังนั้นนะคะผู้เล่นก็ต้องแบบใช้เกมเพลย์สกิลเนาะในการที่แบบเอาตัวรอดในเกมอย่างเงี้ยค่ะรวมถึงการแบบเล่นกับผู้อื่นในปาร์ตี้ซึ่งอันเนี้ยก็จะเรียกว่าเป็นการเป็น learning curve ของผู้เล่นค่ะเป็นการเรียนรู้ของผู้เล่นแล้วอีกอย่างคือพวกแบบสังคมภายในเกมรวมถึงพวกมาร์เก็ตในเกมอย่างเงี้ยพวกตลาดอย่างเงี้ยตลาดแบบล่างมออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะแบบว่ามันช่วยจริงๆรู้สึกว่ามันแอบช่วยในเรื่องของ motivation นะคะเวลาที่เห็นคนเอาของแบบหายากแพงๆมาขายแล้วแบบเฮ้ยเราอยากได้อย่างเงี้ยเราก็จะมี motivation ในการเก็บตังค์ทำยังไงให้เราได้เงินเพิ่มให้เราไปเปิดอีก ID เป็นพ่อค้ามาขายแบบคือมันมี motivation ดีกว่าแบบยืนยิงโง่ๆยืนฮิวโง่ๆไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้เนาะมันก็จะตามคนอื่นเขาไม่ทันประมาณเนี้ยค่ะซึ่งตรงนั้นรู้สึกว่ามันช่วย build ในเรื่องของแบบ emotion เรื่องของ communication ขึ้นมาเยอะเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่งก็คือระบบการฟาร์มค่ะ การสู้กับบอส การตีบ้านกิลวอร์เนาะหรือการ PVP ก็คือ player versus player อย่างเงี้ยค่ะ มันยังช่วยเพิ่มความท้าทายให้ผู้เล่นค่ะ รวมถึงแบบรู้สึกถึงความสำเร็จอะไรบางอย่าง แล้วก็มีความเครียดด้วยค่ะ ในการที่เราจะไปตีเขาอะเราก็ต้องเก่งให้เท่าหรือมากกว่าเขาถูกไหมคะอืมทีนี้ในส่วนของพวก Airtime หรือแพ็กเกจต่างๆที่มีเพื่อให้เราจ่ายเงินนะคะ มันก็เป็นส่วนของ business revenue เนาะที่มันจะสร้าง profit ให้กับบริษัทค่ะแล้วบริษัทเขาก็จะเอาเงินอะไปสร้างซีรีส์ใหม่ๆหรือออกเกมตัวใหม่ๆให้ผู้เล่นเล่นได้ประมาณนี้ค่ะจริงคิดว่าสิ่งที่ค่อนข้างยากที่สุดในการแบบจัดการเกมแนวนี้นะคะคือเกมเพสหรือว่าเป็นเอ่อความเร็วในเกมอะค่ะอย่างเช่น เหมือนกับว่าพอเราเล่นไปสักระยะหนึ่งแล้วอะค่ะถ้าเกมไหนที่มันมีแบบซิสเต็มแบบ pay to win นะคะบางทีผู้เล่นที่เขาไม่สามารถ effort ที่จะที่จะจ่ายเงินได้ขนาดนั้นเพื่อที่จะเก่งไปถึงท็อปเทียร์ค่ะสุดท้ายแล้วอะกลุ่มผู้เล่นเนี้ยค่ะเขาก็จะแบบค่อยๆเลิกเล่นกันไปแล้วสุดท้ายแล้วอะค่ะผู้เล่นก็จะน้อยลงเรื่อยๆดังนั้น ท้ายที่สุดค่ะเกมก็อาจจะถูกชัตดาวน์ปิดตัวลงไปเลยซึ่งมันค่อนข้างเกิดได้เป็นเรื่องปกติในวงการเกมเหมือนกันค่ะ19ปีต่อมาค่ะ Ragnarok ได้พัฒนาใน another version ค่ะคือเขาอะเหมือนกับทำการยกเครื่องเปลี่ยนแปลง UI ครั้งใหญ่เลยค่ะแต่ว่าอันนี้เป็นอีกซีรีส์หนึ่งนะคะ
ตัวออนไลน์ออริจินอลจริงก็คิดว่าเขาน่าจะยังเปิดอยู่มั้งไม่ได้ตามข่าวเหมือนกันค่ะคืออันเนี้ยค่ะเขาก็เปลี่ยน UI ให้มันเข้ากับตัวเกมในตลาดมากขึ้นค่ะอย่างแบบรูปแบบการบังคับการใช้สกิลการแชทการปาร์ตี้หรือว่าการแสดงแมปอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ปรับให้มันเป็นแบบทันสมัยมากขึ้นเพื่อทำให้ผู้เล่นเหมือนแบบว่าแบบเพิ่ม ease of use อะเนาะแบบใช้งานง่ายแบบโอ้เย่ในที่สุด you can add auto attack มาโดยที่แบบไม่ต้องไปแบบใช้โปรแกรมบอทที่มันผิดกฎหมายอะไรอย่างเงี้ยค่ะตัวนี้เราก็จะปล่อยให้ตัวมันฟาร์มได้เลยใช้สกิลอัตโนมัติด้วยนะเราไม่ต้องมากดมือเหมือนสมัยก่อนอย่างเงี้ยค่ะอืม ทีนี้ในการที่มันเปลี่ยนแปลงอะค่ะข้อดีของมันคือเราสามารถเล่นบน iPad Mobile หรือที่ไหนก็ได้หรือว่าถ้าเราชอบเล่น PC อย่างเงี้ยค่ะเราก็จะสามารถดาวน์โหลดพวกตัวโปรแกรมซิมูเลเตอร์ค่ะเพื่อเล่นมันบน PC ได้เหมือนกันแล้วจินก็คิดว่าสังคม Ragnarok อะค่ะยังคงสตรองตลอดมานะเพราะว่าในการทำกิจกรรมต่างๆอย่างเช่น Daily Quest ล่าบอสตีบ้าน PVP PVE อย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าทุกคนค่อนข้าง supportive อะอันนี้คือจินพูดถึงในมุมมองของแบบที่เล่นที่เคยเล่นมานะคะอืมแล้วก็เขาก็ได้เพิ่มฟังก์ชันการแบบสื่อสารด้วยเสียงค่ะคือเราจะต้องอัดเสียงเราอะแล้วก็ส่งเข้าไปในแชทประมาณนั้นซึ่งมันแบบมันทำให้คนพูดในมุมของจีนเนาะคือจีนเป็นแบบกิลมาสเตอร์ใช่ไหมมันทำให้เราสื่อสารแล้วก็คอยกระจายข่าวได้ไวกว่าการที่เราพิมพ์บอกเขาอะคือนึกออกไหมด้วยโรที่จินเป็นซัพพอร์ตโรหรือเป็นพลีสอะค่ะจินก็ต้องบัฟเพื่อนต้องฮิวเพื่อนดูเลือดเพื่อนแล้วก็บัฟสกิลต่างๆนานาไปด้วยในขณะก็ต้องพิมพ์แชทเพื่อบอกเพื่อนว่าเฮ้ยต้องทำยังไงบ้างอะไรอย่างเงี้ยมันค่อนข้างแบบวุ่นวายนิดนึงดังนั้นอันนี้ก็ช่วยเบาแรงเราไปได้นิดหน่อยค่ะตัวระบบนี้อืม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือพวกสกิลทรีอะค่ะของแต่ละคลาสอะมันยังค่อนข้างใกล้เคียงกับของเดิมมากๆค่ะแล้วอาจจะเรียนรู้เพิ่มนิดหน่อยเนาะมันอาจจะปรับให้มันบาลานซ์ขึ้นจากปี2002องเงี้ยค่ะมันก็เลยเหมือนกับว่าทำให้เรามีความคุ้นเคยกับตัวสกิลแล้วระดับหนึ่งค่ะเรา learning curve เราไม่ได้สูงมากขนาดนั้นเราแค่มาเรียนรู้แบบสภาพแวดล้อมใหม่ๆอย่างเงี้ยค่ะแต่ตัวสกิลก็แบบเอ้ยมันอีซี่อะสำหรับพรีสคือพรีสก็แบบโอเคมันก็คล้ายๆของเดิมประมาณนั้นค่ะในมุมของจินนะ ถัดมาค่ะด้วยระบบเนี่ยค่ะมันก็มีการเพิ่มจากของเดิมมาเนาะคือแบบมีระบบแบบ Favorite อะไรอย่างเงี้ยใครให้ของเราเขาก็จะขึ้นชื่อให้เราถูกไหมคะแล้วก็มีระบบการแต่งงานซึ่งมันก็สามารถบูสต์ว่าแบบสมมติอยู่เป็นคู่แต่งงานกันไปฟาร์มที่เดียวกันยูก็จะได้ extra experience นะประมาณนี้ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่รู้สึกแบบว่าก็รู้สึกทึ่งเหมือนกันนะคือเราสามารถมีผู้เล่นนะคะสามารถมีกิจการของตัวเองแบบให้เช่าตัวละครเนี้ยค่ะ อย่างเช่นว่าใครอยากไปฟาร์มไปตีบอสไปลงดันแล้วแบบผ่านด้วยตัวเองไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็สามารถจ้างเราได้นะในราคาแบบ X บาทเพื่อแบบได้ full support priest กับแท้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะประมาณนี้หรือว่าบางคนก็อาจจะมีขายทั้ง ID เพราะว่าเขาแบบได้การ์ดแรมาอย่างเงี้ยค่ะก็ขายทั้ง ID ไปเลยก็มีหรือว่าบางคนก็ขาย ID หัวกิลแถมลูกกิลอย่างเงี้ยค่ะก็มีเหมือนกันนะคะมันเป็นเรื่องที่แบบenjoy ดีเนาะ ทีนี้ต่อมาค่ะก็มันยังคงมีมันก็มีระบบคอยซัพพอร์ตผู้เล่นนะคะเพื่อแบบคือเราไม่สามารถแค่แบบอัพเลเวลใส่ของดีๆมีสเตตดีๆแล้วก็จบค่ะคือมันมีอื่นๆอีกมากมายอย่างเช่นตัวเพชรเนี่ยค่ะเข้ามามีบทบาทมากๆเลยระบบการแบบเลี้ยงสัตว์เลี้ยงในเกมอะค่ะคืออย่างเช่นว่าถ้าเราแบบรวยมากพอหรือในเวลาที่คุยกับเพื่อนต่างชาติเขาก็จะใช้คำว่าเวลค่ะที่แปลว่าน้องปลาวาฬสีฟ้าๆบนนี้ค่ะคือเหมือนกับว่าถ้าเราแบบเป็นท็อปสเปนเดอร์อย่างเงี้ยค่ะจ่ายเงินมากพอเราก็จะเก่งกว่าคนที่แบบอยู่ในเลเวลเดียวกันค่อนข้างมากค่ะซึ่งดังนั้นบางทีเราก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าแบบเฮ้ยไปสู้บอสอะแล้วคนนี้ทำดาเมจเยอะขึ้นบางทีอะสัตว์เลี้ยงเขาก็แบบอิมแพกมากๆกับตัวดาเมจนั้นเหมือนกันอืมคือเขาบิวสัตว์เลี้ยงมาดีมากประมาณนั้นเขาก็เลยได้ดาเมจไป แต่ว่าเกมประมาณเนี้ยค่ะมันอืม
เหมือนเล่นๆไปแล้วมันจะค่อนข้างรู้สึกซ้ำซากจำเจเหมือนกันค่ะคือทุกๆวันเนี่ยเราจะต้องเข้าเกมมานะเราต้องทำ Daily Quest ทำ Daily Event ต่างๆนานาในเกมอะค่ะซึ่งบางทีมันแทบจะ require เราแบบเกือบ7วันต่ออาทิตย์เลยค่ะเพื่อเข้าเกมเป็นการผูกสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมเกมหรือเปล่ายังไงไม่รู้ค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะระบบ Pay to Win ก็ทำให้จินเลือกที่แบบจะเดินออกจากเกมนี้เหมือนกันแล้วก็หลายๆอย่างด้วยค่ะบางทีก็แบบเพื่อนเลิกเล่นค่ะอย่างจินเล่นเกมเนี้ยจินเปลี่ยนตี้มาประมาณแบบ3 4 5ตีได้ค่ะจนแบบในที่สุดเราก็ move on จากเกมนี้ทีนี้คำถามคือแล้วทำไมเราอะยังกลับไปเล่นพวกตระกูล Ragnarok อยู่เลยอะทำไมเราถึงกลับไปเล่นใช่ไหมคะจินคิดว่ามันเป็นเพราะว่าแบบสังคมเพื่อนในเกมค่ะสำคัญเหมือนกันนะอย่างเช่นว่าคนที่เคยเล่นกับเราซีรีส์นู้นอย่าง ROM อย่างเงี้ยค่ะเราก็ชวนเขามาเล่น ROX จากนั้นเรามาเจอเพื่อนใหม่ใน ROX แล้วก็ชวนกันย้ายไป ROO ประมาณนี้ค่ะอืมก็เลยคิดว่าแบบปาร์ตี้มีส่วนสำคัญมากๆแล้วก็เพื่อนในเกมที่แบบปัจจุบันก็กลายเป็นเพื่อนในชีวิตจริงก็หลายคนค่ะแล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นความคุ้นเคยค่ะอย่างจินเล่นทุกเกมอ่ะจินเลือกแทบจะเลือกเป็นไม่โรซัพพอร์ตก็โรเมททั้งนั้นเลยค่ะแบบฉันสบายใจกับการยิงไกลๆมากค่ะมันดังนั้นมันก็เป็นความคุ้นเคยอีกอย่างหนึ่งว่าแบบเฮ้ยเรารู้จักเกมเนี้ยเรารู้จักเซตติ้งของโลกใบนี้อะค่ะที่เราเลือกจะเข้ามาเล่นประมาณนั้นส่วนในมุมของเกมดีไซเนอร์ค่ะจินคิดว่าเขาอะรู้อยู่แล้วว่าเกมเนี้ยมันมี loyalty customer เยอะแบบลูกค้าที่แบบไม่ว่ายูจะออกซีรีส์ Ragnarok รุ่นไหนมาลูกค้ากลุ่มเนี้ยพวก loyalty อะเขาก็จะตามไปเล่นทุกซีรีส์อย่างเงี้ยค่ะซึ่งจินคิดว่าแบบเขาอะรู้อยู่แล้วว่าแบบมันการันตี profit แน่ๆไอ้ออกเกมนี้มาไม่ว่ายูจะทำแบบว่า season pass monthly pass เอ่อ daily package อะไรอย่างเงี้ยแบบกลุ่มเนี้ยก็อาจจะพร้อมเปย์หมดเพราะว่าถ้าไล่เรียงจากไทม์ไลน์แล้วค่ะตั้งแต่ปี2002ที่เรายังเป็นเด็กน้อยที่เรายังไม่มีรายได้ของตัวเองอะเราก็ไม่มีทางเติมได้หนักขนาดนั้นอยู่แล้วเราเล่นเพื่อจอย enjoy ล้วนๆน่ะแต่พอถึงจุดเนี้ยที่เราทำงานแล้วอะเรามีบัดเจตมากพอที่เราจะเปย์ให้ความสุขให้ตัวเองอะค่ะดังนั้นมันเหมือนแบบเป็นการเปย์ย้อนหลังคล้ายๆแบบนั้นค่ะ ถัดมาค่ะ เป็นเกม MMORPG เหมือนกัน ชื่อเกมว่า Ni no Kuni Cross World ค่ะ โดยตัวเนี้ยก็จะมีแบบคล้ายๆกับเขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือน vibe ที่คล้ายๆพวกเกมออนไลน์แบบที่มีอยู่ในสมัยนี้ค่ะ คือเราอะสามารถจ่ายเงินเพื่อซื้อแบบเพื่อกาชาเพื่อเหมือนสุ่มไอเทมอย่างเงี้ยค่ะไม่ว่าจะเป็นชุดเป็นไอเทมในเกมได้แล้วก็จริงๆว่ามันมีความแบบ competitive เหมือนกันนะมีการแข่งขันอย่างภาพทางขวาบนอย่างเงี้ยค่ะเหมือนกับว่าจินอะได้ที่หนึ่งอันนี้คือในช่วงเปิดเกมใหม่ๆนะคือแบบในการสู้เราก็แบบเฮ้ยเราได้ที่หนึ่งว่ะเราแบบ achieve อะไรบางอย่างอะมันก็เลยทำให้เรารู้สึกอยากเล่นต่อไปเรื่อยๆ แต่วันหนึ่งแล้วพอเราไม่ได้เข้าไปเล่นสัก1 หรือ 2 วันนะคะแรงเราตกลงเรื่อยๆแล้วเราตามคนที่เขาเล่นอยู่แล้วไม่ทันเพราะว่าเราไม่ได้ทำ daily quest ไม่ได้ทำ daily event เพื่อเก็บ experience หรือไอเทมต่างๆเนี่ยค่ะมันก็เลยทำให้เราแบบช้ากว่าคนอื่นลงเรื่อยๆแล้วสุดท้ายค่ะเราก็เลิกเล่นไปเลยเพราะว่าเราตามเขาไม่ทันอืม เพราะเกมพวกเนี้ยมันจะแบบทำให้เราอะค่ะต้องเผื่อเวลาอาจจะ1 ถึง 4 ชั่วโมงต่อวันเลยค่ะเพื่อที่จะมาเก็บพวก Daily Quest พวกเนี้ยค่ะ Boss Raid หรือว่า Guild Event ต่างๆอะค่ะมันทำให้บางทีแบบเฮ้ยเรารู้สึกเหนื่อยว่ะคือทำงานเราก็เหนื่อยแล้วอะมันกลายเป็นว่าแทนที่เราจะเล่นเกมด้วยความเอนจอยอะค่ะมันเหมือนกับว่ามันสูบพลังเราไปเยอะมากกับการที่แบบเราต้องมานั่งแล้วก็ทำทุกเควสล่ะสมมติแบบเฮ้ยเลิกงานกว่าจะกินข้าวอาบน้ำเสร็จอะ2 ทุ่มเราเปิดเกม บางทีเที่ยงคืนเล่นยังไม่เสร็จเลยค่ะก็มีเหมือนกัน แต่ว่าในเกมเนี้ยค่ะที่ทุกคนเห็นตรงซ้ายล่างค่ะ ตรงพื้นทางไหนฟ้าๆใช่ไหมคะมันคือส่วนที่เราสามารถทำสวนของเราเองได้คือเราสามารถวางบ้านวางสิ่งปลูกสร้างอะไรอย่างงี้ได้ค่ะแต่จินก็ทึ่งพอย้ายมาเกมนี้ผู้เล่นก็ยังสามารถสร้างธุรกิจของตัวเองได้ค่ะโดยการรับจัดสวนค่ะจินเคยเห็นเขาโพสต์ในกลุ่มว่าแบบรับจัดสวน50 บาทอะไรอย่างเงี้ยเขาเลยรู้สึกทึ่งเนาะคนเรามันก็แบบสามารถแบบจ้างคนแบบคนจริงๆในโลกจริงอะมาทำสวนในเกมให้เราได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะต่อมาค่ะเป็นเกม Paladin ค่ะมันเป็นเกมแบบ first person shooter ค่ะก็คือแข่งกันแบบ5 ต่อ 5จินเคยเล่นเกมเนี้ยคิดว่าแบบเล่นแบบ12 ชั่วโมงไม่เบรกเลยอะ
อย่างเบรกอย่างมากก็เข้าห้องน้ำกับกินข้าวค่ะคือเหมือนรู้สึกว่าตอนเล่นน่ะมันเป็นเกมที่มีการแข่งขันสูงมากๆแล้วในการที่แบบพอเราชนะอะค่ะเราก็อยากเล่นต่อไปเรื่อยๆค่ะแต่พอเราแพ้อะเราก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยครั้งหน้าเราต้องชนะแน่ๆเลยค่ะดังนั้นมันทำให้เราแบบเล่นต่อไปเรื่อยๆจนแบบถึงจุดหนึ่งให้ร่างกายเราไม่ไหวแล้วว่าเราเหนื่อยแล้วว่าเราต้องพักแล้วว่าแบบว่าปวดแขนปวดข้อมือปวดนิ้วแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นนะด้านขวาก็คือภาพแคปจากจินจริงๆในเกมนะคะก็คืออันเนี้ยแบบว่าเหมือนเราก็ยังคงเล่นฮีลเลอร์อยู่นะคะก็คือแบบว่าเราแบบชนะแล้วเกมหนึ่งเนี่ยค่ะแมตช์มันก็สามารถเป็นได้ทั้งแบบ10 ถึง 30 นาทีเลยค่ะดังนั้นน่ะ บางทีมันก็ใช้เวลาในการเล่นต่อแมตช์นานมากแล้วมันก็จะแบบมีความตึงเครียดเนาะตึงเครียดทั้งจิตใจและร่างกายค่ะร่างกายก็จะแบบกล้ามเนื้อใช่ไหมฉันเกร็งฉันคลิกเมาส์อะไรอย่างเงี้ยฉันแบบโฟกัสตาแล้วก็จะอย่างเงี้ยแบบมองหาศัตรูเพื่อแบบยิงหรือบอกเพื่อนอาจจะ Discord คุยกับเพื่อนค่ะว่าเฮ้ยศัตรูอยู่ตรงนั้นตรงนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นมันก็เป็นเกมที่เราเอนจอยแต่ก็เหนื่อยมากๆเหมือนกันแล้วสุดท้ายค่ะจินก็ไม่ได้กลับไปเล่นอีกเพราะว่าเหมือนกับว่าหาเวลาที่ตรงกันกับคนในปาร์ตี้มาเพื่อเล่นไม่ได้ค่ะแล้วมันค่อนข้างที่จะน่าหงุดหงิดเหมือนกันค่ะ ถ้าแบบเราต้องไปเล่นด่านหนึ่งที่แบบใช้เวลา10 ถึง 30 นาทีกับผู้เล่นใหม่ที่ไม่รู้อะไรเลยอย่างเงี้ยค่ะซึ่งปัจจุบันถ้าจินกลับไปเล่นจินก็อาจจะเป็นผู้เล่นใหม่คนนั้นก็ได้ค่ะเอาละค่ะทีนี้เดี๋ยวเรามาลองขยับไปดูเกมที่น่าตื่นเต้นขึ้นมาอีกสักหน่อยค่ะเป็นเกม Survival ค่ะการเอาตัวรอดเกมนี้ค่ะชื่อ Zombie Side ซึ่งตัวเนี้ยตัวที่จินเอามาแปะมันเป็นเวอร์ชันดิจิตอลค่ะเป็นบอร์ดเกมชนิดนึง หลายคนอาจจะเคยเล่นมาแล้วหรือว่าแบบอาจจะเคยเล่นตัวบอร์ดเกมจริงมาแล้วก็ได้คือซึ่งกล่องเขาจะค่อนข้างใหญ่แล้วเขาจะมีฟิกเกอร์อยู่ในนั้นเยอะมากซึ่งตัวเนี้ยจินได้ลองเล่นครั้งแรกค่ะในเวอร์ชันดิจิตอลนะตัวบอร์ดเกมจริงยังไม่เคยเล่นค่ะสั่งมาแล้วยังไม่ได้แกะเลยคือในเวอร์ชันดิจิตอลบนบนมือถืออะค่ะหรือว่าบน iPad อย่างเงี้ยพอได้ลองเล่นเมื่ออาทิตย์ก่อนค่ะก็เลยรู้สึกเฮ้ยมันเป็นเกมที่แบบ addictive นะมันติดมากอะคือมันเป็นเกมที่เราเล่นซ้ำได้โดยที่ไม่เบื่อแล้วก็แบบ โดยเฉพาะตอนที่แบบตัวละครของเราค่ะ survivor ของเราอะเขาโดนตี1 ทีอย่างเงี้ยแล้วแบบกลายเป็นว่าแมตช์นั้นน่ะค่ะเราก็จะไม่ได้ perfect score อะคือเราต้องแบบกลับมาเล่นใหม่เพื่อไม่ให้ survivor เรามันโดนตีอะแล้วเราก็ต้องผ่านด่านด้วยนะซึ่งตัวเนี้ยมันเป็นความยากและท้าทายอันหนึ่งที่รู้สึกว่าเฮ้ยเราจอยกับเกมนี้นะจอยกับการพยายามเอาชนะตัวเองอะว่าแบบเราต้องแบบเซฟชีวิต survivor ไม่ให้โดนแบบโดนแตะแม้แต่ปลายเล็บอย่างเงี้ยค่ะอืม ระบบนี้ก็ตัวเกมในในตัวแบบ App Store ค่ะก็ต้องซื้อนะคะแบบจินซื้อมาน่าจะ199 บาทค่ะแล้วตัว Survivor ก็สามารถซื้อได้เหมือนกันค่ะก็คือตัวละ99 บาทหรืออาจจะมากกว่านั้นอืมก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นราคาที่เรายอมจ่ายได้อะมันไม่ใช่ราคาแบบว่าแพ็กเกจรายเดือนที่แบบแบบเกมออนไลน์อย่างเงี้ยที่เราแบบต้องจ่ายทุกเดือนเพื่อที่จะได้แบบไอเทมเอ็กซ์ตร้าจากคนอื่นอะไรประมาณเนี้ยค่ะอืม แต่ว่ามันก็บอร์ดเกมสไตล์นี้มันก็ยังให้ฟีลลิ่งที่ไม่เหมือนกับตัวบอร์ดเกมจริงนะคะคือมันมีข้อดีข้อเสียเนาะแบบอย่างเช่นตัวดิจิตอลค่ะมันเหมือนกับว่าเราไม่ต้องจำกฎของมันมากถูกไหมพวกบอร์ดเกมอะค่ะกฎบางบอร์ดเกมกฎมันจะเยอะทีนี้เราก็ไม่ต้องจำมากอย่างถ้าเป็นบอร์ดเกมจริงอะค่ะเท่าที่จีนลองไปศึกษามาก็คือแบบมันจะต้องจำนะว่าแต่ละตัวละครมีความสามารถอะไรอย่างบางตัวอาจจะเดินได้ไกลกว่าคนอื่น ด้วยเงื่อนไขอะไร หรือว่าบางคนอาจจะใช้อาวุธคู่ได้ด้วยเงื่อนไขอะไร พื้นดินแบบนี้อ่ะเราเดิน1แอคชั่นไม่ได้นะเราต้องเดิน2แอคชั่นอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คิดว่าความท้าทายอันนั้นคือความท้าทายของการเล่นเกมบอร์ดจริงเนาะที่เราต้องแบบโห memory load ทำงานหนักมากฉันต้องจำทุกอย่างเพื่อให้แบบเกมมันสมูทเกมมันเล่นได้แบบถูกต้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะไม่มีใครเอาเปรียบใครประมาณนั้น หรือว่ายกตัวอย่างอีกเกมอย่างเช่นพวกเกม Werewolf อะค่ะ คือมันเป็นแบบบอร์ดเกมที่ค่อนข้าง challenge เหมือนกันนะคะซึ่งจินไม่ชอบเล่นแบบนั้น คือมันเป็นเกมที่เราจะต้องใช้การแบบสังเกตคนสังเกตอวัจนภาษาคือแบบว่าแอคชั่นที่เขาไม่ได้พูดออกมาอย่างเช่นเออสีหน้าเขาดวงตาเขาคำพูดเขาอย่างเงี้ยค่ะว่าแบบเขาโกหกไหมในที่สุดเราเล่นกับผู้เล่นคนนั้นไปถึงจุดหนึ่งอะเราก็อาจจะไม่รู้เลยว่าเขากำลังโกหกเราหรือพูดความจริงอยู่ ซึ่งจินคิดว่าจุดนั้นนะเป็นจุดที่ทำให้ตัวเกมนั้นอะตัวเกมรูปแบบนั้นนะคะสนุกเพราะว่าสุดท้ายแล้วเราไม่รู้ว่าแบบเฮ้ยยายคนนี้โกหกเราหรือพูดความจริงวะแล้วเราต้องเชื่อใครอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยคิดว่านั่นนะคือข้อแตกต่างระหว่างดิจิตอลบอร์ดเกมกับออฟไลน์บอร์ดเกมนั่นเองค่ะต่อมาค่ะนี่เป็นเกมสุดท้ายที่เราจะพูดถึงแล้วนะคะ
ก็เกมนี้ค่ะชื่อว่า Love and Deep Space มันเป็นเกมเดทติ้งเกมที่คอมไบน์ระหว่าง Dating Simulation กับ Real Time Combat ค่ะคือตัวเกมนี้มันจะทำให้เรารู้สึก มันจะมีแบบ immersive cutscene อะคือคัสซีนที่ทำให้เราอินไปกับมันนะคะแล้วก็มี 3D storyline กับ interaction ต่างๆที่แบบเราสามารถทำแอคชั่นได้แบบสมจริงค่อนข้างสมจริงอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถเล่นกับตัว MC ค่ะหรือว่าก็คือ main character ใช่ไหมคะทั้ง3คนนี้ในเกมได้แล้วเราก็แบบไปลง combat กับใครก็ได้อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ตัวซิสเต็มของเกมมันก็มีระบบกาชาอยู่เหมือนกันนะคะอย่างเช่นกาชาการ์ดของ MC เนี่ยค่ะหนุ่มหล่อ3คนเนี้ยกาชาออกมาแล้วมันก็จะมีระดับเทียร์ของมันเนาะมีดาวของมันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งตัวการ์ดพวกเนี้ยเราก็เอาไว้ใช้สำหรับแบบการต่อสู้เป็นพัฒนาเนื้อเรื่องกับความสัมพันธ์ก็ได้อย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะมันก็ยังให้ความรู้สึกแบบมีความท้าทายอยู่บ้างในโหมดการต่อสู้อย่างเงี้ยค่ะถ้าเราไม่ได้เล่นโหมดออโต้นะเออ แล้วก็ในขนาดเดียวกันแล้วก็สามารถเล่นแบบรีแลกซ์ก็ได้ค่ะไปกับ MC ตัว main character ที่เราชอบอย่างเงี้ยค่ะดังนั้นน่ะตัวเกมเนี้ยค่ะมัน provide ระบบแบบ voice over ที่ทำให้เราเหมือน enjoy กับเกมไปได้มากขึ้นในตอนที่เรา interact กับตัวละครต่างๆค่ะเขาก็จะมีระบบเสียงที่แบบเพราะอะเสียงเพราะอะแล้วแบบพวกซาวด์ประกอบอะไรก็คือดีมากค่ะอย่างเช่นอย่างที่ทุกคนเห็นตัวรูปกลางค่ะคนนี้ชื่อเซเวียนะคะคนซ้ายชื่อราฟาเอลแล้วก็คนขวาชื่อเซนค่ะตัวเซเวียที่อยู่ตรงกลางค่ะจินไม่แน่ใจว่าอันนี้เขาเล่นไปถึงไหนแล้วนะจินก็เอารูปไฟล์กิฟต์มาจาก Google อีกทีหนึ่งคือจินก็ใส่เสื้อเชิ้ตให้เขาแล้วนะมันจะได้ไม่ดูว่าวิวจนเกินไปค่ะคืออย่างที่เราเห็นว่าตรงแก้มของเซเวียค่ะมันจะมีจุดขาวๆอย่างเงี้ยมันเป็นจุดที่ ผู้สร้างอะเขาทำให้ผู้เล่นน่ะสามารถรู้สึกถึงแบบการสัมผัสได้อย่างเงี้ยแล้วแบบมันก็จะมีบทสนทนาขึ้นตอนที่เรากดอย่างเงี้ยค่ะหรือว่าถ้าเราไปจิ้มในตรงที่ไม่ถูกไม่ควรอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะขึ้นบทสนทนาแบบบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกมันก็ตลกดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแต่ละคนก็เขาก็มีแบ็กกราวด์สตอรี่ที่น่าสนใจคือเขาทำมาค่อนข้างลึกเหมือนกันค่ะเท่าที่ลองเล่นดูค่ะไม่ได้แบบว่าเป็นสตอรี่ที่แบบอะแต่เป็นสตอรี่ที่แบบเฮ้ยเราเอนจอยไปกับมันนะเราเอนจอยกับการที่เล่นกับทั้ง3 คนเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแล้วอย่างภาพด้านขวาอย่างเงี้ยค่ะก็จะเป็นตัวล็อบบี้ก็คือแบบเวลาที่เราแบบเปิดเกมเข้าไปแล้วก็มันก็จะสุ่มแบบ MC มาค่ะแต่ละคนหรือเราจะเลือกว่าเราอยากให้ใครมาก็ได้ แล้วมันก็จะมีระบบการสัมผัสเหมือนกัน แล้วก็ถ้าเขานั่งอยู่อย่างเงี้ยค่ะเวลาเราทัชอะแล้วมันก็จะขึ้นแค่บทสนทนา แต่ว่าถ้าเขาลุกขึ้นยืนอย่างเงี้ยเราสามารถแบบเหมือนโรลเพื่อหมุนไปรอบๆเพื่อดูแบบเป็นแบบให้ความรู้สึกเป็น 3D เหมือนฟีลเหมือนคนจริงๆประมาณนั้นมันก็จะช่วยเพิ่มความอินของผู้เล่นมากขึ้นค่ะอืม ก็เลยคิดว่ามันเป็นเกมที่แบบมันเป็น immersive experience จริงๆที่แบบได้ลองเล่นมาอย่างเงี้ยเพราะว่าเราสามารถแต่งตัวละครก็ได้แล้วก็แบบไม่ว่าเราจะใส่อะไรอยู่อะมันก็จะไปอยู่ในมูฟวี่เหมือนกันซึ่งแบบเฮ้ยมันดีอะโอเคค่ะสุดท้ายแล้วสุดท้ายแล้วก็คือความสนุกความรู้สึกบันเทิงทั้งหมดทั้งมวลที่เราเล่ามาทั้งหมดเนี่ยค่ะมันก็สามารถเอาไปใช้กับ non game product ได้เหมือนกันค่ะ ซึ่งสิ่งนี้เรียกว่า gamification strategy gamification strategy อะค่ะมันจะเป็นสิ่งที่เอาไว้ใช้ทำให้ผู้ใช้งานหรือเราเกมเมอร์ที่มาใช้แอปหรือเว็บไซต์ธรรมดาอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่เกี่ยวกับเกมอะรู้สึกเหมือนแบบ enjoy ไปกับมันค่ะซึ่งพวกนี้มันอาศัยให้ผู้ออกแบบค่ะต้องเข้าใจกลุ่มผู้ใช้งานเข้าใจสิ่งที่เขาต้องการโดยที่เราเราอาจจะเคยสัมผัสพวกเว็บไซต์หรือแอปพลิเคชันเหล่านี้มาก่อนค่ะอย่างรูปที่จินขึ้นอยู่เนี่ยมันก็จะเป็นแอปพลิเคชันชื่อว่า Duolingo กับ Forest ค่ะอย่างตัว Forest เนี่ยมันก็จะคล้ายๆแอปที่เราเห็นที่มีเยอะๆอยู่ช่วงนี้เนาะคือมันกับว่าพอเราแบบอยากไม่ใช้มือถืออะสมมติเป็นคนติดมือถือแล้วอยากไม่ใช้อยากจะไปโฟกัสกับการอ่านหนังสืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เปิดแอปไว้แล้วมันก็จะค่อยทำให้ต้นไม้เราค่ะค่อยๆโตขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าถ้าเรามาหยุดการคัดต้นไม้เราก็อาจจะหยุดโตประมาณนั้นค่ะมันทำให้เราไปโฟกัสกับสิ่งอื่นได้มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่า Duolingo ที่ทุกคนเห็นข้างล่างค่ะ คือมันก็จะมีคาแรคเตอร์ที่เป็นตัวการ์ตูน แล้วก็มีแบบมี progress bar ข้างบนอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งพวก progress bar พวก point badge พวก progression level อะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันทำให้เรารู้สึกถึงแบบการเติบโตอะการที่แบบเราพัฒนาขึ้นน่ะสมมติเราแบบวันนี้เราเริ่มจาก level 1เราอาจจะแบบอีกอาทิตย์หนึ่งเราอาจจะ
reach level 5ประมาณนี้ค่ะมันเหมือนกับรู้สึกถึงความเติบโตแล้วมันทำให้เขาอะอยากกลับมาใช้โปรดักต์เราซ้ำๆเรื่อยๆอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็เรียกว่า gamification strategy ค่ะแล้วก็ถ้าสำหรับใครที่อยากลองฟังแบบเต็มๆอะค่ะลองย้อนไปฟังอีกคลิปหนึ่งได้นะคะเดี๋ยวจินแปะลิงก์ไว้ให้ใน YouTube อีกทีหนึ่งค่ะแล้วก็จินหวังว่าทุกคนจะ enjoy กับเซสชันนี้นะคะแล้วก็ถ้าใครมีคำถามอะไรหรือมีความคิดเห็นยังไงก็มาแชร์กันในคอมเมนต์เลยค่ะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบาย